นี่คือวิชาที่ทรงพลังที่สุดที่พวกเราจะมอบให้แก่ท่านมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ตั้งแต่ระดับกายภาพไปจนถึงจิตวิญญาณหากทุกท่านสามารถทำให้3องค์ประกอบนี้มีพลังงานที่สูงได้ความเป็นไปได้ใหม่จะเกิดครับและทั้งหมดนั้นอยู่ในตัวท่านมาตั้งแต่แรกแล้วการเรียนรู้และการศึกษาคือสิ่งที่กำหนดอิสรภาพในชีวิตด้วยสิ่งนี้จะทำให้คนกล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการด้วยการศึกษาเราจะสร้างโลกใหม่ได้ทั้งใบนี่คือเหตุผลที่เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในคลาสออนไลน์นะครับ The Mastermind of Millionaire จิตวิทยาความสำเร็จสู่สมองมิลลานสำหรับคอร์สนะครับวันเสาร์ที่19ตุลาคมและวันที่26ตุลาคมเริ่มคอร์ส 19:09 นาทีครับและเรามาเรียนรู้กับ The Mastermind of Millionaire กันนะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระคุณผู้ฟังท่านใดครับที่กำลังเจอปัญหาการบริหารเวลาในชีวิตรู้ว่าอะไรเป็นเรื่องที่สำคัญแต่ก็เกิดอาการผัดวันประกันพรุ่งอยู่บ่อยครั้งหนังสือเล่มนี้จะช่วยชีวิตท่านครับความจริงของพวกเราทุกคนก็คือการผัดวันประกันพรุ่งคือสิ่งที่น่าเจ็บปวดอย่างหนึ่งในการมีชีวิตครับถ้าทุกท่านอยากรู้ว่ามันเจ็บปวดขนาดไหนลองเซิร์ช TED Talk แล้วดูว่าคลิปที่ได้รับความนิยมสูงสุดคือเรื่องอะไรผมตอบให้เลยนะครับ procrastination ครับแต่ก่อนอื่นครับทุกท่านผมอยากให้เราเริ่มต้นทบทวนตารางชีวิตของตัวเองก่อนสิ่งหนึ่งที่ผมพอจะบอกได้ว่าเวลาในวันนั้นของท่านจะมีประสิทธิผลหรือไม่ดูได้จากสิ่งแรกที่ท่านทำหลังจากตื่นนอนครับอันนี้วัดประสิทธิผลการใช้เวลาของคนได้ดีมากๆครับหากกิจวัตรแรกหลังจากตื่นนอนเป็นกิจวัตรที่ดีโมเมนตัมครับหรือแนวโน้มที่เราจะทำกิจวัตรที่ดีต่อจากนั้นมันจะเพิ่มมากขึ้นนี่เป็นเทคนิคแรกครับซึ่งใช้เวลาไม่ถึง1 นาทีด้วยซ้ำและคุณผู้ฟังก็จะเริ่มได้เห็นกระบวนการบางอย่างในการใช้เวลาของตัวเองและสุดท้ายครับเวลาคือทรัพยากรที่มีค่าอย่างยิ่งเราหาเพิ่มไม่ได้มันมีแต่จะลดน้อยถอยลงอยู่ตลอดเวลาและในเอพิโซดนี้ครับผมจะให้ทุกท่านได้กลับมาควบคุมทรัพย์สินอันมีค่านี้อีกครั้งหนึ่งกฎของการใช้เวลาก็คือคนที่ไม่รู้จักรักษาเวลากับผู้ที่ไม่ตรงต่อเวลาคือผู้ที่ไม่สมควรได้รับรางวัลและโอกาสใดๆในชีวิตครับมีครั้งหนึ่งผมเคยได้ยินประโยคนี้ผมจำไม่ได้ว่ามาจากที่ไหนแต่มันคือเรื่องจริงครับคนที่ไม่ตรงต่อเวลาคนที่ไม่รู้จักรักษาเวลาของตัวเองให้ดีในภายหลังเขาจะเจอปัญหาเขาจะถูกผู้อื่นไม่เคารพไม่นับถือเพราะเขาไม่ตรงต่อเวลาสิ่งนี้มันคือความจริงครับและหลายครั้งเราก็แค่ลืมเพราะเรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วและหลังจากนี้ครับเราจะมาดูเคล็ดลับการบริหารเวลาของบุคคลชั้นยอดกันเฟสแรกที่เราจะมาทำความเข้าใจก็คือ understand yourself ครับผมชอบบทนี้มากและผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังจะมีส่วนร่วมได้โดยที่ท่านไม่ต้องทำอะไรเลยครับนั่งอยู่เฉยๆแล้วค่อยๆฟังสิ่งที่ผมจะให้ทุกท่านคิดตามต่อไปนี้นะครับมนุษย์ครับจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า chronotype หรือรูปแบบการใช้ชีวิตรูปแบบการใช้ชีวิตของมนุษย์หลักๆจะมีอยู่4ประเภทครับเราจะแบ่งออกมาเป็นสัตว์อยู่4ตัวตัวที่1คือสิงโตตัวที่2คือหมีตัวที่3คือหมาป่าและตัวที่4คือโลมาครับสัตว์แต่ละประเภทจะเป็นสัญลักษณ์ของคนแต่ละรูปแบบสิงโตครับคือคนประเภทที่ตื่นมาทำงานได้เลยหัวจะแล่นมากหลังจากตื่นนอนทำงานได้ส่วนช่วงเย็นเขาจะหมดแรงได้เร็วมากคนประเภทสิงโตครับสังเกตได้ง่ายๆตื่นเช้ามาแล้วอยากทำงานเลยแล้วหัวแล่นด้วยในช่วงเวลานั้นและมักจะเป็นคนนอนเร็วตื่นเช้าหรืออาจจะใช้คำว่าเช้ามืดก็ได้ครับคนประเภทนี้คือกลุ่มสิงโตครับไหนมีใครกลุ่มสิงโตคอมเมนต์รายงานตัวหน่อยนะครับน่าจะมีหลายท่านเลยกลุ่มคนประเภทที่2คือหมีครับหมีจะเป็นกลุ่มคนที่มีเยอะมากที่สุดในโลกนี้หมีครับสังเกตได้ง่ายๆหลังจากตื่นนอน
เขาจะต้องมีพิธีกรรมอะไรบางอย่างก่อนอาจจะเป็นดื่มกาแฟออกกำลังกายอ่านหนังสือเขาจะยังไม่สามารถเริ่มต้นทำงานได้เลยมีครับจะมีช่วงเวลาที่ productive หรือหัวเล่นมากที่สุดหลังจากตื่นนอนได้2-3ชั่วโมงและช่วงบ่ายครับคนประเภทหมีจะง่วงง่ายครับอยากงีบความจริงจากสถิตินะครับคนประเภทหมีมีอยู่ 50-60% ของคนทั่วไปเขาจะตื่น6โมงถึง8โมงเช้าและนอนไม่เกินเที่ยงคืนครับหากเปรียบเทียบกับสิงโตเขาจะมีความเป็นเด็กอนามัยครับนอนเร็วตื่นเช้ามืดส่วนหมีก็จะเริ่มมีความเป็นคนทั่วไประดับหนึ่งและนี่คือเหตุผลครับทำไมเวลาทำงานรวมไปถึงเวลาเรียนมักจะเป็นช่วง8โมง9โมงไปจนถึง5โมงเย็น9 to 5นั่นเองเพราะคนบนโลกนี้ส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มของแบร์หรือหมีนั่นเองกลุ่มคนประเภทที่3ครับคือหมาป่าคนประเภทหมาป่าครับสังเกตง่ายๆนกฮูกครับหัวจะเล่นตอนกลางคืนนอนดึกส่วนใหญ่จะเป็นเวลาหลังเที่ยงคืนขึ้นไปโดยเฉพาะช่วงวันหยุดไม่ต้องไปทำงานหมาป่าจะยิงยาวหรือเขาเรียกว่าโตรุ่งครับนอนเช้าสมองของหมาป่าจะตื่นตัวมากๆช่วงดึกๆเหมือนหมาป่าที่หากินตอนกลางคืนครับสังเกตได้ง่ายๆครับคุณผู้ฟังท่านใดตอนทำงานช่วงเช้าหัวไม่แล่นเลยแต่พอกลางคืนปุ๊บนอกจากจะนอนไม่หลับแล้วยังมีไอเดียผุดขึ้นมาต่างๆนานามันก็มีแนวโน้มว่าท่านอาจจะเป็นคนกลุ่มประเภทหมาป่าครับช่วงเช้าตัวหมาป่าจะเบลอและไม่ค่อยมีสมาธินั่นเองและกลุ่มที่4ครับโลมาคนประเภทโลมาครับเป็นคนที่ค่อนข้างโชคดีเพราะสามารถเรียกสมาธิตัวเองได้ทุกเมื่อขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเขาแต่ด้วยความที่จะสามารถเรียกอารมณ์ออกมาตอนไหนก็ได้ก็เลยทำให้มีความสามารถในการผัดวันประกันพรุ่งเยอะระดับหนึ่งโลมาจะไม่ค่อยหลับตอนกลางวันและจะมีปัญหาการนอนมากกว่าคนประเภทส่วนใหญ่ตามธรรมชาติของปลาโลมาจริงๆนะครับเขาจะหลับตาข้างเดียวครับเวลาเขานอนส่วนอีกข้างหนึ่งเขาจะยังเปิดเอาไว้เพื่อที่จะเป็นเซ็นเซอร์ตัวจับอันตรายในตอนที่เขากำลังหลับอยู่นี่คือกลุ่มคนประเภทโลมาเช่นกันครับหลับยากแต่สามารถปรับตัวได้เข้ากับทุกช่วงเวลานั่นเองคุณผู้ฟังคิดว่าตัวเองอยู่ในประเภทไหนครับหากเรารู้โคโนไทป์ของตัวเองครับเราจะเริ่มรู้แล้วว่าเราจะทำสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในช่วงเวลาไหนของวันตรงนี้ขอให้คุณผู้ฟังทบทวนตัวเองให้ดีนะครับแล้วคำถามก็คือคุณไลออนสมมุติเป็นสิงโตแต่จะต้องทำงานเดียวกับช่วงเวลาของหมีเราจะทำอย่างไรได้บ้างปรับตัวครับก็แค่ปรับตัวแต่ถ้าเรารู้แล้วว่าเราเป็นสิงโตการเอางานที่สำคัญมากๆมาทำหลังตื่นนอนเลยก็อาจจะเหมาะกับคนประเภทสิงโตก็ได้ถูกต้องไหมครับหรือถ้าท่านเป็นหมาป่าท่านก็อาจจะจัดช่วงเวลาตอนกลางคืนทำงานที่สำคัญไว้สัก 1-2 ชั่วโมงก็ได้แต่ขอให้ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ได้ deep work จริงๆจะต้องไม่มีใครมากวนทุกโครโนไทป์ครับทุกรูปแบบประเภทมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียอยู่ที่ว่าเราจะปรับตัวอย่างไรนั่นเองทีนี้คุณผู้ฟังก็น่าจะได้เริ่มเห็นรูปแบบวิถีชีวิตเปรียบเทียบกับสัตว์แต่ละแบบของตัวเองนะครับต่อไปเรามาดูส่วนที่2ครับการจัดโซนสีเขียวของตัวเองพูดง่ายๆนะครับถ้าคุณผู้ฟังรู้ตัวว่าตัวเองเป็นสิงโตโซนสีเขียวจะเป็นโซนที่เป็นช่วงเวลาที่เรามี productivity หรือมีประสิทธิภาพในการทำงานมากที่สุดช่วงหัวแล่นนั่นเองหากผมเป็นคนประเภทสิงโตครับผมจะตอบให้ได้ว่างานสำคัญที่สุดของวันคืออะไรและผมก็จะเอางานสำคัญนั้นมาทำช่วงโซนสีเขียวของตัวเองหากคุณผู้ฟังเป็นคนประเภทหมีครับช่วง9โมงถึง11โมงจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านหัวแล่นมากนั่นแหละครับคือช่วงเวลาที่ท่านควร deep work หรือจดจ่ออยู่กับงานที่สำคัญให้มากที่สุดหากคุณผู้ฟังเป็นหมาป่าแน่นอนครับโซนสีเขียวของท่านมักจะอยู่ในช่วงกลางคืนและท่านจะได้เปรียบตรงนี้ครับช่วงกลางคืนคือช่วงที่มันเริ่มเงียบคนเริ่มจะไม่ได้มากวนอะไรท่านถ้าท่านดีเวิร์กช่วงเวลานั้นได้ท่านอาจจะสร้างผลงานที่เป็นมาสเตอร์พีซบางอย่างในชีวิตออกมาส่วนคนประเภทโลมาครับท่านจะต้องเฉพาะเจาะจงและก็เลือกช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งอย่างชัดเจนครับจะเช้าสายบ่ายเย็นกลางคืนก็ได้ครับแต่จะต้องกำหนดให้ชัดเจนเพราะมิฉะนั้น
เขาเรียกว่าจะละเลยครับเพราะมันปรับตัวได้ง่ายนั่นเองสำหรับกลุ่มคนประเภทโรมานะครับนี่คือส่วนของ at your best ครับโซนสีเขียวทุกท่านได้ไป2เครื่องมือแล้วนะครับในการบริหารจัดการเวลาต่อไปเรามาพูดถึงเฟสที่2ครับเฟสนี้ถ้าทุกท่านเข้าใจท่านจะรู้ว่าเวลาที่ท่านใช้ไปในแต่ละวันมันมีคุณค่าอะไรกับชีวิตบ้างท่านจะมีแรงบันดาลใจท่านจะไม่หมดไฟง่ายๆถ้าท่านเข้าใจเฟสนี้ครับมาดูกันว่าสิ่งที่ผมพูดมันเกินจริงหรือเปล่าข้อแรกหากต้องทำสิ่งที่มีความหมายและมีแรงบันดาลใจตลอดการเดินทางนั้นสิ่งที่ท่านจะต้องหาให้เจอมีชื่อว่าปณิธานครับ Find Your Why นั่นเองเครื่องมือการบริหารปณิธานชีวิตเริ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ฟังมีเป้าหมายอะไรในชีวิตครับผมจะให้ทุกท่านตอบคำถามนี้นะครับหากท่านไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยในชีวิตท่านจะสร้างอะไรให้แก่โลกใบนี้ค่อยๆตอบกับตัวเองครับลองดูสิครับว่าจิตใต้สำนึกกำลังจะบอกอะไรกับทุกท่านอยู่อยากจะสร้างธุรกิจเพื่อที่จะสร้างโอกาสให้คนอยากจะเป็นครูเพื่อที่จะส่งมอบความรู้ให้กับคนที่ยังเข้าไม่ถึงอิสรภาพจากการศึกษาอยากที่จะเป็นหมอเพื่อที่จะดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดียิ่งขึ้นปณิธานอะไรก็ได้ครับหากท่านไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยปณิธานนั้นจะเป็นอะไรความจริงก็คือทุกๆงานทุกๆเป้าหมายสามารถเป็นปณิธานในชีวิตของท่านได้แทบทั้งหมดครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากท่านเอาชนะข้อจำกัดที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตได้ความเชื่อของตัวท่านเองครับแล้วก็จิตใจของท่านดังนั้นเรามาดูตรงนี้กันผมจะมี3คำถามที่อยากให้คุณผู้ฟังลองตอบกับความคิดของตัวเองแล้วทุกท่านอาจจะได้เจอปณิธานใหม่โดยไม่รู้ตัวคำถามที่1อะไรที่ท่านทำแล้วมีคุณค่าต่อโลกใบนี้งานที่ท่านทำอยู่มันแก้ปัญหาอะไรให้กับลูกค้าแก้ปัญหาอะไรให้กับผู้ร่วมงานหรือแก้ปัญหาอะไรให้กับสังคมได้บ้างคำถามที่2งานที่ท่านทำสร้างความหมายอย่างไรในชีวิตของตัวท่านและชีวิตของผู้อื่นครับผมจะยกตัวอย่างงานของผมแล้วกันนะครับงานที่ผมทำสร้างความหมายด้วยการทำให้คนเข้าถึงอิสรภาพจากการเรียนรู้และทำให้พวกเขาค้นพบความเป็นไปได้ใหม่ในชีวิตของตัวเองนี่คือสิ่งที่ผมสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นส่วนคุณค่าที่ผมได้รับก็คือผมรู้ว่าผมจะตื่นมาทำอะไรและผมรู้สึกสงบเวลาที่ได้สร้างคุณค่าบางอย่างให้กับพวกเขาผมแค่ได้ความสงบมาผมตอบได้แล้วเห็นไหมครับและทุกท่านล่ะครับจะตอบคำถามนี้ว่าอย่างไรค่อยๆคิดตามนะครับและคำถามที่3ใน1วันคุณผู้ฟังจะต้องสร้างกิจวัตรอะไรบ้างเพื่อที่จะเติมเต็มปณิธานนี้พูดง่ายๆก็คือใน1วันจะต้องเอาเวลาไปใช้กับกิจวัตรอะไรเพื่อที่จะประสบความสำเร็จครับซึ่งความจริงนะครับเหตุผลที่ผมให้คุณผู้ฟังตั้งเป้าหมายแล้วก็ดูว่ามันสร้างคุณค่าอะไรให้กับผู้อื่นได้บ้างมันคือการที่เป้าหมายนั้นจะสามารถไปกระตุ้นระบบสัญชาตญาณภายในได้สมองของมนุษย์ครับจะมีส่วนหลักๆอยู่2ส่วนก็คือลิมบิกซึ่งจะเกี่ยวข้องกับสัญชาตญาณอารมณ์ส่วนนีโอคอร์เทกซ์อีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นสมองส่วนที่เกี่ยวกับเหตุและผลหากเรามีเป้าหมายนั้นวัดค่าได้รู้ว่าจะทำเมื่อไหร่เสร็จสิ้นอย่างไรมันก็คือการไปกระตุ้นสมองส่วนนีโอคอร์เทกซ์แต่ความจริงแล้วก็คือหากเป้าหมายนั้นสามารถสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นได้ด้วยและเรารู้สิ่งนั้นสมองส่วนลิมบิกจะทำงานด้วยครับซึ่งสมองส่วนลิมบิกเป็นสมองส่วนที่แข็งแกร่งมากมันขับเคลื่อนอารมณ์ของเรามันขับเคลื่อนสัญชาตญาณของเราและมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุและผลเมื่อท่านสามารถทำให้เป้าหมายสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นได้ด้วยท่านกำลังใช้พลังส่วนที่แข็งแกร่งที่สุดของมนุษย์ผลักดันตัวท่านเองครับนี่คือความมหัศจรรย์ในการตั้งเป้าหมายครับ
และในส่วนต่อไปนี่แหละครับจะเกี่ยวกับเรื่องของการ take action หรือลงมือทำจริงๆแล้วในเอพิโซดนี้จะเกี่ยวข้องกับคู่มือแล้วให้คุณผู้ฟังลงมือทำจริงๆนะครับกิจวัตร3อย่างที่จะทำให้ท่านสามารถสร้างความสำเร็จมีอะไรบ้างครับใน1วันดูได้จากปณิธานที่ท่านได้ตั้งไปก่อนหน้านี้เลยหากอยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนให้พวกเขาเห็นความรู้ในเรื่องของการศึกษาใน1วันจะต้องทำอะไรบ้าง 1. เขียนหนังสือ 2. ถ่ายทอดความรู้และ 3. ดูแลสุขภาพตัวเองอันนี้คือสิ่งที่มันป๊อปอัพในหัวผมมานะครับเพื่อที่จะเป็นตัวอย่างให้กับทุกท่านและคุณผู้ฟังล่ะครับมีกิจวัตรอะไรบ้างที่จะตอบสนองต่อความสำเร็จนั้นผมเชื่อว่ามันจะไม่ใช่การใช้เวลาแบบสุรุ่ยสุร่ายแน่ๆถ้าท่านตอบคำถามนี้ได้มันจะไม่ใช่การซุบซิบนินทามันจะไม่ใช่การใช้โซเชียลมีเดียโดยไร้จุดมุ่งหมายพอคุณผู้ฟังเห็นกิจวัตรที่สำคัญท่านจะเริ่มได้กลับมารีเฟล็กตัวเองแล้วครับและนี่แหละครับคือคำถามที่3ต่อไปเรามาดูเฟสที่3กันเก็บกิจวัตรที่สำคัญนั้นไว้นะครับแล้วผมจะให้เครื่องมือบางตัวและคุณผู้ฟังเอามาใช้กับกิจวัตรเหล่านี้เลยมันมีชื่อว่า planning and prioritizing ครับต่อจากนี้เราจะมาวางแผนกิจวัตรที่สำคัญในแต่ละวันกันสิ่งแรกก็คือ daily Eisenhower matrix ครับผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังเลือกกิจวัตรทั้งหมดที่ท่านพอจะนึกออกที่ทำใน1วันออกมาแม้แต่10นาที20นาทีหรือ2ชั่วโมงก็ขอให้เขียนลงมาครับหรือจะคิดออกมาก็ได้และผมขอให้ท่านดูตารางนี้ครับตารางนี้มีชื่อว่า Eisenhower Matrix Eisenhower Matrix ครับเป็นหนึ่งในรูปแบบของการบริหารเวลาของอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐ Eisenhower นั่นเองขอให้คุณผู้ฟังดูตาราง4ช่องนี้ครับนี่คือ1สิ่งที่บอกได้ว่าใน1วันเราจะมีความพึงพอใจในวันนั้นหรือไม่เพราะส่วนใหญ่มันขึ้นอยู่กับการบริหารเวลาของเราใน1วันครับหากเราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับเรื่องที่สำคัญวันนั้นเราจะมีความสุขแต่ถ้าส่วนใหญ่เราใช้เวลาไปกับเรื่องที่ไม่สำคัญเราจะรู้สึกเครียดรู้สึกเหนื่อยเปล่ารู้สึกทำหลายสิ่งหลายอย่างเยอะแต่ไม่ได้พึงพอใจกับผลลัพธ์เลยนี่คือเหตุผลครับตารางทั้ง4ช่องนี้แหละครับผมขอให้คุณผู้ฟังเลือกกิจวัตรที่ท่านทำใน1วันเป็นส่วนใหญ่แล้วมาลองดูว่ามันอยู่ในช่องไหนช่องที่1สำคัญและเร่งด่วนมันก็คืองานที่สำคัญและจะต้องรีบทำให้เสร็จโดยมันมีเดดไลน์ที่มากำหนดและมันเร่งด่วนมากเลยคุณผู้ฟังรู้สึกได้เลยว่าจะต้องรีบทำหากใน1วันครับเราใช้กิจวัตรส่วนใหญ่อยู่ในช่องนี้มันเหมือนจะดีครับแต่เราจะรู้สึกเหนื่อยจะรู้สึกหมดไฟได้ง่ายเพราะมันมีแต่เรื่องที่เร่งด่วนเต็มไปหมดเลยถึงแม้มันจะเป็นเรื่องสำคัญก็ตามแต่สุดท้ายงานไหนที่มันสำคัญและเร่งด่วนก็ต้องทำใช่ไหมครับเพราะไฟมันล้นก้นแล้วช่องข้างล่างครับเรื่องที่ไม่สำคัญแต่เร่งด่วนอะไรก็ตามครับที่มันไม่ใช่เรื่องที่สำคัญเลยแต่มันเหมือนจะเร่งด่วนมันมีเดดไลน์มากำหนดยกตัวอย่างเช่นให้โทรหาคนนั้นคนนี้ซึ่งอาจจะไม่ได้มีผลสำคัญอะไรกับงานของเราแต่เขาขอร้องให้เรารีบโทรไปให้หน่อยรวมไปถึงการตอบแชทที่ไม่จำเป็นแต่เรารู้สึกว่ามันเร่งด่วนหากใน1วันครับเราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับเรื่องที่ไม่สำคัญแต่เร่งด่วนผลลัพธ์ที่เราจะเจอก็คือหมดไฟครับแล้วก็รู้สึกเหนื่อยเปล่าไม่ใช่เหนื่อยคุ้มนะครับเหนื่อยเปล่านี่คือภาพสะท้อนการใช้เวลาของมนุษย์นะครับตารางช่องขวาครับขวาล่างก็คือเรื่องที่ไม่สำคัญและไม่เร่งด่วนแน่นอนครับหากเราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับเรื่องที่ไม่สำคัญและก็ไม่เร่งด่วนเลยเราจะเป็นทุกข์กับชีวิตเพราะเวลาที่เราใช้จ่ายออกไปมันไม่มีความหมายเลยนั่นเองการถ่ายโซเชียลมีเดียการซุบซิบนินทาการพูดคุยเรื่องไร้สาระนานจนเกินไปมันเหมือนจะสนุกก็จริงครับแต่มันไม่สำคัญและมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องทำและทีนี้ครับคำถามก็คือแล้วเราจะต้องใช้เวลาไปกับช่องไหนเราถึงจะรู้สึกพึงพอใจกับชีวิตมากที่สุดช่องที่ผมยังไม่ได้พูดถึงครับเรื่องที่สำคัญและไม่เร่งด่วน
มีกิจวัตรอะไรบ้างที่มันเป็นเรื่องที่สำคัญแต่มันก็ไม่ได้มีเดดไลน์มากำหนดเร่งด่วนอะไรการดูแลสุขภาพตั้งแต่เนิ่นๆการดูแลอาหารการกินการทำงานที่สำคัญตั้งแต่เดดไลน์ยังอยู่ไกลๆเลยการสร้างโปรเจกต์ใหม่การคิดไอเดียบางอย่างที่จะต่อยอดให้องค์กรหรือตัวท่านประสบความสำเร็จส่วนใหญ่สิ่งเหล่านี้จะยังไม่ได้มีเดดไลน์มากำหนดครับหากใน1 วันกิจวัตรของท่านอยู่ในช่องนี้อย่างแรกครับท่านจะมีความสุขอย่างที่2ท่านจะรู้สึกว่าท่านมีประสิทธิภาพหรือมีความ productive เกิดขึ้นและอย่างที่3แนวโน้มความสำเร็จในชีวิตของท่านจะสูงกว่าช่องอื่นๆครับเพราะอะไรครับเพราะพอเรามีเวลาทำเยอะแล้วเรื่องเหล่านั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมันจะกลายเป็นผลงานที่ดีและมีคุณภาพสำหรับเราครับเราเหมือนจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับความจริงนี้แต่ผมเชื่อว่าเกิน 50% บนโลกนี้ไม่ได้ใช้เวลาไปกับเรื่องที่สำคัญตั้งแต่ยังไม่เร่งด่วนพวกเขาอาจจะทำเรื่องเร่งด่วนอาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญบ้างไม่สำคัญบ้างและหลายครั้งพวกเขาก็ใช้เวลาส่วนใหญ่จมไปกับเรื่องที่ทั้งไม่สำคัญและก็ไม่เร่งด่วนนั่นแหละครับคือเหตุผลที่ทำให้พวกเขารู้สึกเหนื่อยเปล่าไม่มีความสุขนั่นเองคุณผู้ฟังได้ทบทวนกิจวัตรใน1 วันของตัวเองแล้วนะครับและผมเชื่อว่า3 กิจวัตรที่ทุกท่านได้เขียนออกมาเพื่อที่จะตอบสนองต่อเป้าหมายของตัวเองมันมักจะเป็นเรื่องที่สำคัญและยังไม่เร่งด่วนและงานเหล่านั้นแหละครับควรเอาไปทำในโซนสีเขียวหรือโซนที่ท่านหัวแล่นมีประสิทธิภาพในการทำงานมากที่สุดเครื่องมือหลายๆตัวเริ่มมารวมกันแล้วเห็นไหมครับมหัศจรรย์มากหากทุกท่านฟังมาตั้งแต่วิแรกและตั้งใจจริงๆท่านจะเห็นความเป็นไปได้ใหม่ในการกลับมาควบคุมเวลาชีวิตตัวเองต่อไปครับเครื่องมือที่2ในการบริหารเวลาหากคุณผู้ฟังรู้สึกว่า Eisenhower Matrix มันดูซับซ้อนและยังตอบสนองคุณผู้ฟังได้ไม่มากพองั้นผมจะให้คุณผู้ฟังมีเครื่องมือชิ้นหนึ่งครับที่ท่านสามารถมองเห็นจับต้องได้แล้วก็เขียนลงไปได้ด้วย To do list ครับอันนี้ผมขออนุญาตนำเสนอแบบไม่ใช่รูปแบบการขายนะครับแต่ขอสารภาพครับในคลิปก่อนที่ผมบอกว่าทาง The Library ทำสิ่งนี้มาเพื่อให้ท่านเป็นเจ้านายเวลาชีวิตขายหมดภายใน1 สัปดาห์ครับผลิตไม่ทันเลยขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับอันนี้ผมขออนุญาตเล่าในมุมมองของความจำเป็นที่ท่านจะต้องมีเครื่องมือตัวนี้นะครับไม่ได้ขายนะครับ To do list ครับคือสิ่งที่จะยืนยันว่าใน1 วันท่านจะใช้เวลาไปกับเรื่องอะไรบ้างครับผมเห็นคนประสบความสำเร็จหลายท่านนะครับมี To do list เป็นของตัวเองและหากอยากจะดูว่าคนคนหนึ่งบริหารเวลาตัวเองได้ดีหรือไม่ถามเขาไปตรงๆเลยครับขอดู To do list หน่อยได้ไหมถ้าเขามีแสดงว่าเขาเป็นคนใส่ใจเรื่องนี้แต่ถ้าเขาไม่มีทุกท่านรู้คำตอบอยู่แล้วครับ To do list ครับในนี้จะมีอะไรบ้างคำแนะนำแรกๆนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเริ่มเขียน To do list 1. เป้าหมายสูงสุดของตัวเองเขียนไว้ในบรรทัดแรกหรือจะเป็น2 ข้อก็ได้ครับหากท่านมีเป้าหมาย2 อย่างถึง3 อย่างแต่ห้ามเกิน3 อย่างมิฉะนั้นท่านจะจดจ่อไม่ได้กับส่วนต่อไปก็คือ daily routine ครับใน1 วันท่านจะทำอะไรบ้างผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังลองดูกิจวัตรของผมแล้วกันนะครับผมจะแบ่งออกมาเป็น2 โซนแรกก็คือช่วงเช้าและโซนที่2ก็คือช่วงบ่ายเพื่อที่ว่าถ้าเราสนใจแต่กิจวัตรช่วงเช้าของเราเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะเผลอใช้เวลาไปกับเรื่องที่ไม่สำคัญช่วงเช้าท่านคิดว่าท่านจะทำอะไรบ้างที่เป็นงานที่สำคัญและยังไม่เร่งด่วนสำหรับคนที่โซนสีเขียวเป็นช่วงเช้านะครับแบ่งออกมาครึ่งซีกเลยครับช่วงเช้าท่านจะทำอะไรและช่วงบ่ายครับหากท่านเป็นคนที่เหนื่อยง่ายช่วงบ่ายก็ขอให้เอางานที่มันไม่ต้องใช้สมาธิหนักมากมาทำในช่วงบ่ายและก็เขียนแบบนี้ซ้ำๆให้ได้7 วันครับท่านจะรังสรรค์อะไรแบบไหนก็ได้ครับจะเขียนแบบ bullet journal เขียนเสร็จทำเสร็จขีดค่าทิ้งจะทำแบบไหนก็ได้ครับแต่ขออย่างเดียวท่านจะต้องมี to do list ครับและทำเป็นสเกลรายสัปดาห์เพราะถ้าทำเป็นรายวันเราจะมองเห็นสเกลเวลาเล็กเกินไปครับแต่ถ้าพอเราเริ่มสร้างสเกลเป็นรายสัปดาห์ปุ๊บเราจะเห็นโอกาสในการใช้เวลามากขึ้นเราจะเริ่มรู้แล้วว่าวันไหนเราจะทำอะไรและ
เราจะไม่ทำอะไรนั่นเอง To Do List ครับลงทุนซื้อ To Do List สักเล่มหนึ่งครับและท่านจะไม่ได้ซื้อไปแค่สมุดท่านซื้อเวลาชีวิตของท่านไปด้วยสามารถสั่งซื้อได้ที่ The Library Shop นะครับกำลังทยอยผลิตให้นะครับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับทุกท่านจบเฟสที่3ครับทุกท่านได้เครื่องมือในการจำแนกการใช้เวลาของตัวเองและทีนี้ส่วนที่4คุณไลออนรู้แล้วว่าโซนสีเขียวของตัวเองคืออะไรรู้แล้วว่าช่วงเวลาที่ productive คืออะไรรู้แล้วด้วยว่ากิจวัตรที่ตัวเองทำใน1วันสำคัญหรือไม่เร่งด่วนแต่ก็รู้สึกว่าการจะลงมือทำมันยากเหลือเกินพอจะมีเคล็ดลับอะไรแนะนำบ้างหรือไม่ผมมีให้3เครื่องมือครับหากท่านเอา3เครื่องมือนี้ไปใช้ท่านจะไม่มีข้ออ้างในการลงมือทำสิ่งที่สำคัญเลยเครื่องมือแรกครับสมมติคุณผู้ฟังรู้แล้วว่างานที่สำคัญที่จะต้องทำในช่วงเวลาที่เรามีประสิทธิภาพสูงสุดเป็นงานที่จะต้องใช้สมาธิหรือการ deep work ผมจะมีเครื่องมือตัวหนึ่งครับและอันนี้คือเครื่องมือที่ผมเพิ่งมาใช้แล้วมันทรงพลังมากทุกท่านเห็นเจ้ามะเขือเทศลูกแดงๆนี่ไหมครับมันเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญของ Pomodoro เทคนิคครับ Pomodoro เทคนิคครับคือเทคนิคการทำงานแบบ deep work ด้วยการลงมือทำ25นาทีและพัก5นาทีทำแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆจนกว่างานจะเสร็จครับและไม่น่าเชื่อว่าวิธีนี้มันดีถึงขนาดที่ว่าผมเอามาบอกคุณผู้ฟังและเจ้ามะเขือเทศตัวนี้มันคือนาฬิกาจับเวลาครับทุกวันนี้เวลาผมเขียนหนังสือผมจะบิดนาฬิกาให้ได้25นาทีแล้วก็ทุกท่านได้ยินเสียงนี้ไหมครับสำหรับผมนี่กลายเป็นเสียงสวรรค์ไปแล้วครับในการทำงาน deep work ถ้าไม่มีเสียงนี้ผมจะเริ่มรู้สึกว่าไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานมากพอนี่คือเจ้ามะเขือเทศ Pomodoro ครับเดี๋ยวผมจะอธิบายสั้นๆนะครับขออนุญาตบิดนาฬิกากลับก่อน Pomodoro เทคนิคครับเป็นหนึ่งในเทคนิคที่ถูกคิดค้นโดยชาวฝรั่งเศสแล้วผู้เขียนคนไทยครับดร.โอมชูสินได้นำมาดัดแปลงแล้วก็นำมาถ่ายทอดให้กับคนไทยแล้วตัวผมเองก็มีโอกาสได้ไปเรียนด้วยผมจะอธิบายคอนเซปต์คร่าวๆและจะยินดีเป็นอย่างยิ่งถ้าคุณผู้ฟังได้นำไปใช้ในช่วงเวลาที่จะ deep work ครับถ้าหากเราสามารถแบ่งเวลาให้ตัวเอง25นาทีในการ deep work นั้นเมื่อจบปุ๊บเราก็จะไปพัก5นาทีรูปแบบการทำงานแบบนี้ครับจะทำให้สมองของเราจดจ่ออยู่กับงานที่ทำได้และในขณะเดียวกันสมองก็จะไม่ล้าจนเกินไปเหตุผลที่มันเป็น25นาทีเพราะมันคือช่วงเวลาที่เหมาะสมในการจดจ่ออยู่กับงานสำหรับมนุษย์นะครับหากเกิน40นาทีขึ้นไปเราจะเริ่มล้าเราจะเริ่มเครียดเราจะเริ่มคิดอะไรไม่ออกแต่ถ้าน้อยกว่า25นาทีเราอาจจะยังไม่ได้เข้าสู่ภวังค์หรือยังไม่ได้เข้าโซนเลยเป็นกฎ25/5นาทีครับผมขอให้คุณผู้ฟังลองเริ่มทำเลยก็ได้ครับเอางานที่สำคัญมาทำจับเวลา25นาทีเมื่อครบ25นาทีไปพักครับห้ามดูโทรศัพท์ห้ามดูงานขอให้ลุกไปเคลื่อนไหวและออฟฟิศซินโดรมจะไม่มาถามหาท่านครับนี่คือ Pomodoro เทคนิคและผมใช้จริงนะครับและต้องขอบคุณทางดร.โอมชูสินนะครับที่ได้ถ่ายทอดบทเรียนนี้ให้กับคนไทยผมเองก็มีโอกาสได้ไปเจอท่านอยู่บ่อยครับและถ้าหากคุณผู้ฟังอยากจะเรียน Pomodoro แบบลงมือทำจริงๆรวมไปถึงเข้าใจเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้แบบท่องแท้ผมอาจจะบอกได้ว่าผู้ที่เข้าใจสิ่งนี้อย่างลึกซึ้งอาจจะไม่ใช่ผมครับแต่เป็นผู้เขียนท่านนี้สำหรับท่านใดที่อยากเรียนรู้แบบลงมือทำได้ปฏิบัติจริงๆเดี๋ยวผมจะวางรายละเอียดไว้ใต้ลิงก์ข้างล่างนะครับสามารถไปดูได้เลยพวกเราได้เห็นเลยว่าเราสามารถบริหารเวลาชีวิตได้มากกว่าที่เราคิดนี่คือเครื่องมือที่1ครับ Pomodoro Tools จบนะครับหากคุณผู้ฟังต้องการ Deep Work นี่จะเป็นเครื่องมือที่ผมแนะนำมากหากท่านใดที่โดน distract หรือโดนดึงดูดความสนใจได้ง่ายเครื่องมือที่2ครับ Eat That Frog ครับพูดง่ายๆสำหรับเครื่องมือนี้นะครับไม่ว่า1วันของท่านจะมีช่วงเวลาสำคัญอะไรก็ตามแต่งานแรกที่ท่านควรจะทำควรเป็นงานที่ยากที่สุดหรือเป็นงานที่ท่านไม่ชอบมากที่สุดนั่นแหละครับคืองานที่เราควรเริ่มทำนี่คือสูตร Eat That Frog ครับหากคุณผู้ฟังมีงานอะไรที่รู้แล้วว่ามันสำคัญแล้วมันยากมากเอามาทำเป็นงานแรกของวันครับจบครับและเราจะไม่มีข้ออ้างในการลงมือทำงานนี้เลยเพราะเราโดนมัดมือชกใช่ไหมครับมันคือการตัดนิสัยผัดวันประกันพรุ่งออกไปจากสมการทางความคิดของเราทำงานที่สำคัญก่อนและวันนั้นจะเป็นวันที่ดีของท่าน
ทำเรื่องยากในตอนที่มันยังง่ายทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในตอนที่มันยังเล็กน้อยยังจำประโยคนี้ได้ไหมครับกินกบตัวนั้นก่อนครับโดยเฉพาะตัวที่น่าเกลียดที่สุดเครื่องมือตัวที่3สร้างสภาพแวดล้อมในการลงมือทำครับหากคุณผู้ฟังต้องการทำงานที่สำคัญสิ่งแรกที่ผมจะแนะนำก็คือจัดโต๊ะให้เป็นระเบียบก่อนที่จะเริ่มงานตั้งแต่เนิ่นๆเพราะหัวท่านจะเคลียร์มากขึ้นหรือถ้าอยากออกกำลังกายรู้แล้วว่ากิจวัตรการออกกำลังกายสำคัญกับชีวิตมากเตรียมชุดวิ่งเตรียมรองเท้าวิ่งวางไว้ตรงหน้าประตูเมื่อตื่นขึ้นมาท่านจะได้เห็นสิ่งเหล่านั้นวางรอไว้แล้วนี่คือการจัดสภาพแวดล้อมหรือแม้แต่เรื่องของการดูแลอาหารการกินครับการจะดูแลอาหารเป็นมื้อๆถ้าเทียบกับการจัดสภาพแวดล้อมตั้งแต่เนิ่นๆการจัดสภาพแวดล้อมจะมีประสิทธิภาพกับท่านมากกว่าครับลองเริ่มต้นจากการเคลียร์ตู้เย็นเอาขนมออกไปจากบ้านหากจะกินก็ต้องเดินไปซื้อนี่ก็คือการจัดสภาพแวดล้อมหากคุณผู้ฟังทำแบบนี้ได้ครับสมองจะมีแรงต้านที่น้อยลงแรงต้านที่ว่ามันมักจะมาในรูปแบบความขี้เกียจและก็ข้ออ้างการผัดผ่อนนั่นเองจัดสภาพแวดล้อมครับหากอยากมีความสุขจัดบ้านของท่านให้เป็นระเบียบแล้วความคิดของท่านก็จะเป็นระเบียบเมื่อความคิดของท่านเป็นระเบียบท่านก็จะรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบายโดยอัตโนมัติครับไม่เชื่อลองทำดูก็ได้ครับและท่านจะรู้ว่าเราถูกควบคุมโดยสภาพแวดล้อมได้ง่ายขนาดไหนนี่คือ3เครื่องมือที่จะทำให้ท่าน take action และประสบผลสำเร็จครับลงมือทำจบครับทั้งหมดนี้คือเครื่องมือบริหารเวลาได้ประมาณเกือบ10ตัวนะครับแล้วคุณผู้ฟังสามารถเอาไปใช้ได้ตั้งแต่วันนี้เลยเอางานที่สำคัญมาดูว่าใน1วันจะทำอะไรบ้างและจะไม่ทำอะไรบ้างสิ่งที่ทำเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆหรือไม่และถ้ามันเป็นเรื่องสำคัญควรจะเอาไปทำช่วงเวลาไหนเราถึงจะปลอดโปร่งมากที่สุดหรือถ้าคุณผู้ฟังเป็นคนที่ชอบลืมการมี to do list ให้จดก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้อย่างทันควันและถ้าท่านเป็นคนชอบผัดวันประกันพรุ่งเอา3เครื่องมือในการ take action ไปเอาโพโมโดโรไปใช้ทำงาน25พัก5บิดนาฬิกาปุ๊บแล้วลงมือทำเลยเครื่องมือ Eat That Frog รู้แล้วว่างานไหนสำคัญมากที่สุดและท่านไม่อยากทำมากที่สุดก็แก้ปัญหาโดยการทำงานนั้นเป็นงานแรกเลยงานอื่นค่อยว่ากันและเครื่องมือที่3สร้างสภาพแวดล้อมหากต้องการทำงานสำคัญจัดโต๊ะให้เป็นระเบียบถ้าคุณผู้ฟังใช้เครื่องมือทั้งหมดมาช่วยการบริหารเวลาขนาดนี้ถ้ายังผัดวันประกันพรุ่งอยู่ก็น่าจะยากแล้วนะครับแทบจะไม่มีทางเลยที่ท่านจะไม่ลงมือทำสิ่งที่สำคัญและนี่คือทั้งหมดครับที่เรามาเรียนรู้ผ่านหนังสือ Visual Time Management ต้องขอบคุณผู้เขียนท่านนี้ครับดร.โอมเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้เจอกันแล้วก็ได้เอาบทเรียนนี้ส่งต่อให้กับคนไทยนะครับสุดท้ายแล้วการบริหารเวลาคือการบริหารทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดในชีวิตครับและในขณะเดียวกันเราก็ต้องทำงานที่สำคัญอย่างสม่ำเสมอสร้างกิจวัตรที่มีความหมายอย่างสม่ำเสมอมันคือวินัยนั่นเองการมีวินัยคือการลงมือทำสิ่งที่ต้องทำในเวลาที่ต้องทำแม้เราจะไม่อยากทำดังนั้นปรัชญาหนึ่งที่เราเรียนรู้กันมาตั้งแต่วินาทีแรกก็เพื่อที่จะสร้างสิ่งนี้แหละครับวินัยชีวิตคุณผู้ฟังทุกท่านรู้และรู้มานานแล้วด้วยว่าถ้าจะต้องการประสบความสำเร็จเราจะต้องทำสิ่งที่สำคัญอย่างสม่ำเสมอหรือมีวินัยและบางครั้งมันก็อาจจะเป็นเรื่องยากและเราก็เลยผัดผ่อนมันและผมจึงได้เอาเครื่องมือนี้มาให้กับทุกท่านนั่นเองครับและในวันนี้ครับรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้นำบทเรียนเหล่านี้มาสรุปให้กับคุณผู้ฟังหากทุกท่านต้องการเรียนรู้กับทาง The Library Learn ให้ลึกซึ้งกว่านี้ครับพวกเรามีตำราพรีเมียมคอนเทนต์ทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองตำราจิตวิทยาทั้งมนุษย์และก็การหว่านล้อมคนบางศาสตร์มันก็จะมีความดาร์กในระดับหนึ่งนะครับพวกเราจึงได้นำไปทำไว้ในพรีเมียมคอนเทนต์หากคุณผู้ฟังต้องการเรียนรู้กับเราผ่านช่องทางนั้นครับทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ที่ www.thelibrarylearn.com หรือจะกดปุ่มจอย YouTube Membership และก็เลือก Premium Content ได้ครับเพราะสุดท้ายแล้วการเรียนรู้จะทำให้ท่านเข้าถึงอิสรภาพในชีวิตความรู้จะทำให้ท่านกล้าคิดกล้าฝันกล้าจินตนาการถึงความสำเร็จที่มันเป็นไปได้ไม่สิ้นสุดนั่นคือเหตุผลที่เรามาเรียนรู้ด้วยกันครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับนี่คือวิชาที่ทรงพลังที่สุด
ที่พวกเราจะมอบให้แก่ท่านมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ตั้งแต่ระดับกายภาพไปจนถึงจิตวิญญาณหากทุกท่านสามารถทำให้3องค์ประกอบนี้มีพลังงานที่สูงได้ความเป็นไปได้ใหม่จะเกิดครับและทั้งหมดนั้นอยู่ในตัวท่านมาตั้งแต่แรกแล้วการเรียนรู้และการศึกษาคือสิ่งที่กำหนดอิสรภาพในชีวิตด้วยสิ่งนี้จะทำให้คนกล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการด้วยการศึกษาเราจะสร้างโลกใหม่ได้ทั้งใบนี่คือเหตุผลที่เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในคลาสออนไลน์นะครับ The Mastermind of Millionaire จิตวิทยาความสำเร็จสู่สมองมิลไลน์สำหรับคอร์สนี้ครับวันเสาร์ที่19ตุลาคมและวันที่26ตุลาคมเริ่มคอร์ส 1 ทุ่ม 9 นาทีครับและเรามาเรียนรู้กับ The Mastermind